เวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเรามักจะได้เป็นแบร์รูทใช่ครับใช่ค่ะหรือไม่ก็ถ้ามาซื้อที่สวนก็จะได้ไปพร้อมดินส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบร์รูทให้กลับไปมันจะขนส่งง่ายกว่าอ๋อค่ะพอเราได้เป็นแบร์รูทกลับมาแล้วเราต้องปลูกเองแล้วทีนี้ใส่อะไรบ้างคะก็ส่วนผสมหลักๆของดินปลูกอะโลครับก็จะมีหินภูเขาไฟเบอร์ 00 40%ค่ะแล้วก็หินภูเขาไฟเบอร์ 02 10% แล้วก็ดินที่ร่อนแล้วครับค่ะดินปลูกร่อนแล้วปุ๊บ40%ดินก้ามปูเหรอไม่แนะนำให้ใช้ดินก้ามปูเพราะว่ามันไนโตรเจนเยอะไม้มันก็มีโอกาสที่จะยืดได้ค่ะครับก็เน้นเป็นดินธรรมดาที่ไม่มีพวกแกลบเผาแกลบดิบอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่ดินใบก้ามปูอย่างเงี้ยก็ได้ก็คือซื้อดินปลูกต้นไม้ปกตินี่แหละเหรอใช่ครับแต่ว่าเลือกหน่อยเลือกดินหน่อยเลือกชิ้นของดินหน่อยค่ะครับแล้วก็พอดินเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเพอร์ไลท์ตัวนี้เพอร์ไลท์อันนี้คือเพอร์ไลท์เบามากใช่แล้วก็เวอร์มิคูไลท์พวกนี้ก็ประมาณ 4%ครับแล้วอย่างละ 4%แบบกะเอาประมาณนี้ครับกะเอาค่ะแล้วก็มันก็จะเป็นที่เหลือก็จะเป็นออสโมโคสกับสตาร์เคิลจีครับสี่อย่างนี้รวม4อย่างนี้รวมกัน 10%ครับมันก็จะครบ 100% พอดีก็มีส่วนผสมที่จะใช้ปลูกก็มีเท่านี้อ๋อค่ะลองเริ่มเลยไหมลองเริ่มเลยค่ะครับก็ผมก็จะใส่ตัวนี้หินภูเขาไฟก่อนเพราะว่ามันจะฟุ้งใช่ค่ะครับแล้วก็นี่คือช่างตวงวัดมาแล้วตวงมาแล้วครับแล้วก็ใส่เพอร์ไลท์ค่ะแล้วเวิร์มิคูไลท์ค่ะแล้วก็เป็นดินแล้วก็สตาร์เคิลจีแล้วก็เอาโมโคสค่ะเดี๋ยวนะคะโอเคอันนี้ก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยใช่ครับนี่แมวก็จะดูเตี้ยหน่อยนะคะเพราะว่าโตก็สูงซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่ปุ๋ยเคมีแบบนี้ก็ใส่ปุ๋ยธรรมชาติได้ไหมปุ๋ยมูลค้างคาวไม่แนะนำอ๋อค่ะก็เสร็จแล้วก็ผสมกันให้เข้ากันค่ะผสมให้เข้ากันฝุ่นนิดนึงพี่จะหลบไปเลยคือพวกเพอร์ไลท์โวมิคูไลท์เนี่ยมันจะเบามากมันก็เลยจะลอยฟุ้งขึ้นมาใช่ไหมคะใช่ครับสูตรดินเนี่ยก่อนจะมาได้สูตรเนี้ยทดลองมาหลายอันไหมคะกว่าจะได้สูตรนี้ทดลองมาเยอะครับโอ้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกก็คืออย่างดินที่ใช้อยู่ครับปริมาณดินกับหินต้องหินเยอะกว่าดินอย่างเงี้ยคือดิน40หิน50ก็จะเยอะกว่านิดนึงเพื่อให้มันโปร่งค่ะนะครับแต่หินจะมี2ไซส์ใช่ครับค่ะอันที่บอกว่าดินสูตรเนี้ยมันดีกว่าในแง่ผลมันเป็นยังไงคะ1ก็คือไม้ที่ปลูกให้ฟอร์มสวยให้สีสวยมีสารอาหารที่ค่อยๆละลายไม้ค่อยๆได้กินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้โตเร็วปี๊ดแต่ไม้สวยเพราะว่าไม้แบบนี้เราก็ไม่ได้เลี้ยงให้โตเร็วอยู่แล้วเนาะใช่ครับไม้ก็จะสวยแล้วในแง่ของการให้ผลผลิตเรื่องดอกล่ะคะดอกก็ออกปกตินะครับออกดีปกติโอเคได้ก็ดีละสูตรดินนี้นะก็ขอให้นำไปใช้กันเลยสำหรับคนที่ปลูกอะโลอยู่ค่ะอย่างไม้ที่ได้มาใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับลักษณะก็คือส่งมาก็จะมีรากยาวๆอย่างนี้ก็อันดับแรกที่มาปุ๊บเราก็ดูรากก่อนถ้าอย่างรากสีเหลืองเนี้ยก็คือรากใหม่อย่างเงี้ยไม่ควรตัดควรเก็บไว้อย่างตัวขาวๆเนี้ยก็เป็นรากเก่าแล้วก็ตัดเลยตัดให้เหลือประมาณสัก 2-3 เส้นอะไรเงี้ยก็คือกับประมาณนี้เลยอย่างรากใหม่อย่างเงี้ยเราก็จะเว้นไว้ปุ๊บนี่ก็จะได้ประมาณนี้อันนี้คือเสร็จแล้วพอได้อย่างนี้ปุ๊บก็วางทิ้งไว้ผึ่งให้รากมันแห้งหน่อยประมาณสัก 2-3 วันผึ่งในไม่ใช่ในแดดก็ผึ่งในแดดเนี่ยครับก็ถ้าปกติที่สวนก็วางไว้ปกติอย่างนี้เลยวางบนพื้นหรือถ้าดีหน่อยก็ใส่กระถางเนี้ยวางไว้ให้มันตั้งขึ้นต้นนี้คือ 2-3 วันผ่านไปปุ๊บมันก็จะได้แบบเนี้ยก็คือรากมันแห้งแล้วแผลที่รากแห้งแล้วพร้อมที่จะปลูกเลยโดยอย่างที่ปลูกก็คือง่ายมากอันดับแรกก็คือใส่ดินเลยไม่ต้องลองก้นอะไรทั้งสิ้นไม่ลองแล้วอย่างกระถางที่แนะนำก็คือผมแนะนำเป็นกระถาง3 นิ้วตัวนี้ครับ
ก็คือหนึ่งกระถางมีความหนา ม สองก็คือว่าที่ก้นมันดันขึ้นไปนิดนึง มีค่ะ ใช่แล้วก็ไม่ต้องใส่หินอะไรรองเลยใส่ดินได้เลย ใส่ดินได้เลย ครับแล้ว เดี๋ยว ก็ นะพี่ดูอีกทีหนึ่งก็คือมีไอ้รอยเว้าตรงนี้ ใช่ครับใช่ แล้วก็ตรงก้นก็มีรอยเว้า ค่ะใช่มันใช่ครับ เพื่อให้มันช่วยเรื่องอะไรคะ กระถางตัวเนี้ยก็คืออย่างมีอากาศเข้าแล้วช่วยให้มันเย็นขึ้นอะโลครับชอบอากาศเย็นแล้วก็ชอบแดดทีนี้ถ้าเราใช้กระถางสีดำอ่ะอุณหภูมิกับกระถางสีขาวอ่ะมันจะต่างกันประมาณ2 องศาซึ่งอะโลก็จะชอบกระถางที่มันเย็นก็คือกระถางสีขาวมากกว่า อ๋ออย่าง ที่ ควรใช้กระถางสีขาวนะคะ ใช่ครับลองสังเกตดูทั้งสวนก็จะเป็นกระถางสีขาวหมดเลย ใช่ค่ะ ใช่ เนี่ยข้างหน้าเราเนี้ยสีขาวหมดเลย ใช่ครับ อืม เนี่ยก็มีมันก็บางทีมันเป็นแบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็พอรวมๆกันมันก็ทำให้ไม้สวยขึ้น ค่ะ ใช่นะครับก็ โอเค ก็ใส่ดินได้เลย ใส่ดินได้เลยโดยไม่ต้องมีอะไรรองด้วย ครับ อืม ก็ผมก็จะใส่ประมาณนี้นี่ครับ ค่ะ เสร็จแล้วก็ขุดนิดหนึ่งแล้วก็เคาะ อืม แล้วก็เติมนิดหนึง อืมก็ไม่ได้ใส่ลึกเลยนะ ถ้าสังเกตดูว่าที่ปลูกอะครับก็คือให้โคนนะครับลอย อืม ดินไม่ได้กลบโคนใช่ ค่ะ แล้วก็เพราะว่าถ้าดินกลบโคนอ่ะมันมีบางต้นก็มีโอกาสเน่า บางต้นก็ไม่เน่ามันแต่มันมีความเสี่ยง ทีนี้เราพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บถ้าเราปล่อยมันก็ล้มเราก็ต้องใช้หินประคองอย่างเงี้ยใช่ ก็จะใส่หิน หิน มันมีอะไรดำๆด้วยอะคะ อ๋อตัวนี้ก็คือเป็นดินที่หินที่ผสมหินภูเขาไฟเบอร์00ผสมกับหินภูเขาไฟสีดำเพื่อช่วยให้เวลารดน้ำมันก็จะไม่ลอยช่วยเรื่องเก็บความชื้นด้วยครับแต่ว่าถ้าใส่ดำทั้งหมดมันจะร้อน อืม มันก็เลยต้องผสมกันสัดส่วนหินตัวเนี้ยที่โรยหน้าก็คือ ใส่สีดำนิดหน่อยพอให้มัน พอให้ตักขึ้นมาช้อนหนึ่งแล้วมี ใช่มีสีดำติดมาบ้าง อืม ครับอาจจะประมาณสัก10%เลยประมาณเนี้ยครับ ค่ะ ครับ แล้วก็ ใช่ตอนแรกพี่เดินในสวนพี่ก็งงว่า เอ๊ะทำไมเขารดน้ำแล้วมันมีสีดำลอยขึ้นมาเหรอ ใช่ไม่ใช่ครับ แล้วมันคืออะไรอ๋ออ อย่างเงี้ยครับก็ตั้งศูนย์ให้ตรงอย่างเงี้ยก็ได้ละ ค่ะ มันก็เสร็จละ ค่ะ ครับอย่างนี้ก็เสร็จแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อย เวลาพี่มีคลิปเรื่องอันเนี้ยค่ะ แฟนรายการเนี่ยจะมีคำถามยอดฮิตมากเลยก็คือว่าลดน้ำเลยหรือเปล่า ก็ตัวนี้แผลแห้งแล้วสามารถ ค่ะ ลดน้ำได้เลย อืม แต่ว่าถ้าบางท่านเขารีบเร่งอย่างเช่นเขาตัดรากแล้วก็พรุ่งนี้ปลูกเลยอะไรเงี้ยปุ๊บก็ไม่ควรลดน้ำอาจจะทิ้งไว้สัก3-4 วันแล้วก็ลดน้ำลดก็คือลดชุ่มๆไปเลย ลดชุ่มให้ทะลุกระถางไปเล ใช่ ย ใช่ใช่ครับ ทีนี้ความที่มันมีเกร็ดมีอะไรอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็น้ำน่ะไปขังอยู่ข้างในเงี้ยเป็นอะไรไหมคะ ไม่เป็นไรครับ เขาจะแห้งไปเองโดยอัตโนมัติ เขาจะค่อยๆ ถ้า แห้งไป เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี อะโลชอบอากาศเย็นกับชอบแสง ทีนี้ถ้าอากาศเย็นมันก็จะมีลมพัดมีอย่างเงี้ยปุ๊บน้ำก็จะค่อยๆแห้งแล้วเหยไป อืม ก็จะแบบมันก็จะพอดีไม่เน่า แล้วลดน้ำบ่อยไหมคะ จริงๆคำถามนี้ตอบยากมากนะครับ อืม การให้น้ำขึ้นอยู่กับแดดด้วย อย่างเช่น ในแต่ละช่วงของฤดูอะครับ อืม อย่างเช่นหน้าฝนหน้าร้อน อืม หน้าหนาวอย่างเงี้ยครับ ค่ะ ให้น้ำไม่เท่ากัน อย่างเช่นถ้าหน้าร้อนอย่างเงี้ยอาจจะให้เยอะหน่อยช่วงอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้ง ค่ะ ก็คือที่สวนก็จะให้วันจันทร์กับวันศุกร์หรือวันจันทร์กับวันพฤหัสอย่างเงี้ยถ้ามัน ค่ะ ถ้ามันแดดร้อนจัดๆอะไรเงี้ยอาจจะให้เยอะทั้ง2 ครั้ง แต่พอหน้าหนาวหรือหน้าฝนอะไรเงี้ยปุ๊บอาจจะลด2 ครั้งเหมือนเดิมแต่ปริมาณในการลดน้อยลง เช่น ครั้งแรกวันจันทร์ใช่ไหมอาจจะให้เต็มที่ให้เต็มเลยปุ๊บพอวันพฤหัสหรือวันศุกร์ปุ๊บให้แค่ครึ่งเดียวของที่เคยลดวันจันทร์แสดงว่าให้น้ำ2 ครั้งไม่เท่ากัน แต่ทั้งสองครั้งชุ่มอยู่ดีไหมคะ ชุ่มอยู่ดีครับใช่ อ๋อ แต่ปริมาณที่เหมือนว่าถ้าเทียบกันแล้วที่ลดเนี่ย ที่ลดไปไม่เท่ากัน อ๋อ เช็คยังไง ถามว่าลดน้ำแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันแค่ไหนเราก็ยกพอเราลดเสร็จใช่ไหมเราก็ยกกระถางดู เราก็จะจำน้ำหนักได้ว่าอ๋อถ้ากระถางประมาณนี้ลดน้ำประมาณเนี้ยมันจะชุ่มมันจะน้ำหนักจะประมาณนี้ แต่พอเราลดยกปุ๊บมันเบา เราก็หาจังหวะดูว่าเราจะลดแค่ไหนใช่ ซึ่งการให้น้ำเป็นหัวใจของการเลี้ยงต้นไม้เลย นั่น ใช่ น่ะสิ ต้องการจังหวะให้ดีอะไรเงี้ยใช่ ซึ่งในรอบ3 วันเนี่ย ครับ จะยังไม่แห้งใช่ไหมคะ อ่า จะเป็นเหมือนเริ่มแห้ง เริ่มแห้งระดับหนึ่ง เริ่มแห้ง ใช่
แต่ถ้าที่บอกครับถ้าลมดีๆ แล้วก็แดดดีๆอย่างเงี้ยถ้ารอถึงวันศุกร์มันอาจจะแห้งเกินไป เราก็จะให้วันพฤหัสก็ที่นี่ก็จะเช็คเป็นทุกอาทิตย์แต่ละอาทิตย์อาจจะไม่เหมือนกัน แต่จะรู้ว่าไม่วันพฤหัสก็วันศุกร์เนี่ยครับค่ะใช่อ๋อซึ่งจะลดเท่ากันไหมคะถ้าต้นไซส์เล็กอะถ้าต้นไซส์เล็กกับต้นไซส์ใหญ่ไม่ขึ้นอยู่กับต้นไม้ขึ้นอยู่กับกระถางถ้ากระถาง3 นิ้วก็จะลดเหมือนกันครับก็สมมติว่าวันจันทร์ลด100%คือชุ่มเลยปุ๊บพอวันพฤหัสหรือวันศุกร์อาจจะลดแค่50%เพราะว่าอาทิตย์นึงมัน7 วันใช่ไหมมันจะไม่เท่ากันใช่แล้วก็พอกระถางไซส์ใหญ่หน่อยปุ๊บอาจจะไม่ลดอาจจะลดแค่วันจันทร์วันเดียวเพราะความชื้นไม่เท่ากันค่ะใช่เพราะว่าความชื้นไม่เท่ากันอย่างนี้อย่างนี้ก็ใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้ก็อาจจะลดวันจันทร์ก็ลดปกติพอวันศุกร์ก็น้อยหน่อยค่ะใช่ถ้าไซส์นี้ไม่ค่อยแนะนำมันจะเลี้ยงยากอย่างนี้ไซส์นี้ก็คือลดอาทิตย์ละครั้งใช่คือยิ่งโตยิ่งต้องการน้ำน้อยลงใช่เพราะว่าอย่างตัวไม้เขาเองเขาก็จะเก็บน้ำไว้ในใบอยู่แล้วใช่เรื่องรดน้ำมีอะไรอีกไหมคะแนะนำเรื่องรดน้ำเนี่ยก็ต้องดูสภาพอากาศแล้วก็ลดอย่างเช่นบางช่วงนะอย่างเข้าหน้าฝนบางทีเป็นอาทิตย์เลยไม่ลดก็มีคือไม้ลักษณะอะโลไม่แห้งตายแต่จะตายเพราะว่าน้ำมันเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็คือข้อควรระวังไม่ควรจะลดน้ำเยอะหรือถี่เกินไปอะไรเงี้ยค่ะใช่ถ้าไปต่างจังหวัดอาทิตย์นึงไม่ลดน้ำไม่เป็นไรไม่ลดน้ำเดือนนึงก็อยู่ได้โอ้แต่ไม่สวยอาจจะเหี่ยวนิดนึงแต่พอเรากลับมาลดน้ำมันก็ฟื้นกลับมาอะไรเงี้ยค่ะใช่ พี่เห็นต้นเมื่อกี้ไปไหนละพี่เห็นต้นนี้เป็นอย่างนี้ก็คือไม้มันขาดน้ำใช่เวลาเราจับกระถางดูมันก็จะเบาค่ะครับแล้วก็อย่างขาดน้ำแบบเนี้ยเวลาเราลดคือถ้าเราเลี้ยงไม้ปริมาณมากๆนี่ครับแล้วก็เราลดน้ำไปปุ๊บมันก็จะมีบางต้นที่ลดไม่ทั่วอย่างเงี้ยอย่างเช่นต้นเนี้ยเป็นตัวอย่างก็คือมันก็จะเหี่ยวมันจะห่อนิดนึงค่ะเมื่อเราเห็นแล้วใช่ไหมเราก็ลดน้ำกลับมามันก็กลับมาก็การจัดการก็ง่ายไม่ได้ยากอะไรเลยใช่อันนี้เขาได้ทำหน้าที่เป็นตัวอย่างให้เราดูไง เขาก็เลยฟีบเขาหากันนิดนึงลดน้ำแล้วก็แดดอะโลชอบแดดตลอดวันแต่ไม่ได้ชอบแดด100%คืออย่างพวกไฮบริดอย่างเงี้ยถ้าแดด100%ปุ๊บมันก็มีโอกาสที่ใบมันจะไหม้ใบมันเบิร์นอะไรเงี้ยเบิร์นแดดปุ๊บไม่สวยก็มีแล้วก็แดด100%สีมันจะดูก้านกร้านสีมันจะอีกแบบหนึ่งจะก้านกร้านอย่างไม้ที่อะโลไฮบริดเลี้ยงในโรงเรือนสวยกว่าไม้จะดูนุ่มนวลกว่านิดนึงก็อย่างโรงเรือนที่นี่ก็จะขึงด้วยแสแลนเงิน 50% แต่ว่าจะเว้นช่องทางเดินก็คือข้างๆนี่ไม่ได้มีนะมีอันนั้นนิดนึงหมายถึงว่ารอบข้างคือแสแลนเนี่ยคุมเฉพาะหลังคาด้านข้างเนี่ยไม่ได้ปิดบางทีอาจจะดูทิศทางลมของโรงเรือนใช่ไหมว่าหรือของบ้านก็ได้ว่าลมมาทางไหนแล้วก็เปิดให้ทางนั้นมันมีลมเข้ามาส่วนอาจจะต้องระวังนิดนึงเรื่องแดดก็คือแดดที่น่ากลัวก็คือแดดที่มันส่องเข้ามาครับไม่ใช่มาจากข้างบนหลังคานะส่องมาจากด้านข้างไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้ไหม้ง่ายค่ะใช่ก็อาจจะปิดฝั่งนั้นหน่อยอย่างโรงเรือนนี้ก็จะปิดด้านทิศตะวันตกค่ะใช่ตรงนี้จะปิดใช่เพราะว่าแดดที่ส่องเข้ามาตรงเนี้ยเฉียงเนี้ยยิ่งโดยเฉพาะหน้าเริ่มต้นหนาวเนอะอันตรายครับโอ้ไหม้เลยของพี่ไหม้ไปแล้วไม่เป็นแถบไหม้ไปแล้วค่ะถ้าพี่ไม่มีโรงเรือนล่ะอะโลมันเลี้ยงได้ริมระเบียงก็เลี้ยงได้หรือบางมีลูกค้าบางท่านเขาก็เลี้ยงในคอนโดแล้วก็ไม่มีระเบียงด้วยเลี้ยงในห้องนี้แหละครับแล้วก็แต่ห้องเขาติดมีกระจกแล้วก็แดดส่องเข้ามาอย่างนี้ก็ได้แล้วสวยด้วยเพราะว่าคือมันได้อากาศหนาวจากแอร์แล้วก็ได้แสงจากข้างนอกเข้ามาส่องผ่านกระจกอะไรเงี้ยก็ได้หรือริมระเบียงก็ได้ใช่จะยืดไหมคะจะยืดไหมถ้าแดดเต็มวันก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าแดดน้อยกว่านั้นแดดน้อยลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะสัมพันธ์กับการให้น้ำถ้าแดดน้อยแล้วเราให้น้ำเยอะมีโอกาสยืดแต่ถ้าแดดน้อยแล้วเราก็ให้น้ำน้อยลงสักนิดนึงมันก็จะพอดีกันหรือว่าพี่แบบหมุนเขาอะไรเงี้ยได้ไหมคะหมุนก็ได้หมุนก็ได้หมุนก็พอได้มันจะเปลี่ยนสีไหมคะที่บอกว่ามันไม้อะโลมันจะมี2แบบก็คือมันมีไม้เขียวไม่แดงไม้เขียวทำไงก็ไม่แดงค่ะ
แล้วก็มีไม้อีกประเภทหนึ่งคือไม้ที่มันมีสีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าคุณเลี้ยงปุ๋ยเยอะเกินไปให้น้ำเยอะเกินไปแดดน้อยเกินไปมันก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นสีเขียวอาจจะมีสีเขียวแล้วมีสีแดงอยู่บ้างอะไรเงี้ยมันมีโอกาสเปลี่ยนนิดนึงครับแล้วก็เลยไม่ควรจะที่บอกครับมันก็กลับมาที่เดิมว่าดินก็คือควรมีสัดส่วนของดินกับหินบวกไฟที่มันสมดุลกันไม่ดินปลูกเยอะเกินไปแล้วก็แดดก็ไม่ร่มเกินไปน้ำก็ไม่ควรให้เยอะเกินไปใช่แต่ว่าจริงๆคือเหมือนลองเลี้ยงดูสักต้น2ต้นปุ๊บก็จะจับทางได้ว่ามันควรจะแค่ไหนแดดน้อยเกินไปมันก็จะเขียวแล้วก็อาจจะใบอาจจะอ้วนขึ้นแต่ว่าอื่นๆมันก็จะไม่ค่อยสวยทรงอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยสวยก็ได้เทคนิคไปหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะแต่ว่าถ้าว่าพี่ลองไปปลูกที่บ้านดูพี่ก็ปรับตามสภาพแวดล้อมของที่บ้านอีกทีนึงเนาะบางที่อากาศเย็นอากาศอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้อาจจะสวยกว่าที่ผมเลี้ยงอีกก็มีคือบางคนคิดว่าอะโลสีแดงสุดมันอยู่ในหน้าร้อนไม่ใช่อยู่ในหน้าหนาวคือแดดก็ช่วยให้แดงได้แต่ได้ถึงระดับหนึ่งแต่ต้องมีอากาศช่วยด้วยต้องเย็นด้วยถึงจะช่วยด้วยแสดงว่าไอ้เนี่ยเหรอก็คือจะเปลี่ยนจากส้มเป็นแบบขึ้นมาแดงมากขึ้นอีกนิดนึงใช่ก็เปลี่ยนสีตามฤดูได้ด้วยใช่ครับมันก็เลยบางทีต้นเดียวกันก็ดูไม่เบื่อแล้วเราต้องใส่ปุ๋ยเขาระหว่างที่เราเลี้ยงเข้ามาอย่างนี้ใน1ปีไหมคะก็ถ้าแนะนำก็คือ1 ปีก็คือเปลี่ยนดินครั้งหนึ่งค่ะแต่ว่าระหว่างนั้นไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องอะไรใส่ปุ๋ยทีเดียวแล้วก็ไม่แนะนำให้พ่นปุ๋ยทางใบครับไม่แนะนำเพราะว่าบางทีพอพ่นไปปุ๊บใบไหม้ก็มีเบิร์นผิวมันเบิร์นก็มีหรือไม้มันยืดก็มีอะไรเงี้ยจริงๆอะโลเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายก็คือแค่รดน้ำอย่างเดียวก็สวยแล้วค่ะครับเขาไม่ต้องการการบำรุงซะเยอะแยะจนเกินไปใช่ขนาดนั้นแล้วก็เขาก็ออกดอกบ่อยแค่ไหนคะปกติเมื่อไม้มีอายุอย่างเช่นประมาณ1 ปีมันก็จะเริ่มออกดอกทีนี้ออกดอกเยอะแค่ไหนในแต่ละช่วงของฤดูครับจะออกดอกไม่เท่ากันอย่างเช่นหน้าร้อนอาจจะออกดอกน้อยหน่อยแต่มันก็ออกดอกแล้วก็หน้าฝนอย่างเงี้ยอากาศชื้นชอบเลยดอกแทงมันตลอดอย่างเงี้ยใช่ก็ออกดอกทั้งปีแต่ว่าบางช่วงก็เยอะบางช่วงก็น้อยโอเคเพราะนั้นก็ฟังดูแล้วก็เลี้ยงไม่ยากเนาะง่ายมากง่ายมากง่ายใครสนใจก็ลองเลี้ยงลองปลูกดูนะคะดูง่ายพี่จะไปทดลองได้พี่จะไปลองปลูกโดยใช้วิธีการตามนี้เลยแล้วก็ดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดใครที่เลี้ยงอะโลอยู่แล้วมีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมเนาะหรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมอะไรก็เขียนคอมเมนต์มาดูได้นะคะปลูกเป็นแล้วก็สเต็ปต่อไปค่ะก็ต้องผสมเกสรกับเพาะเมล็ดนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องผสมเกสรกันต่อค่ะครับค่ะ